ระดับกรดยูริกโรคเกาต์แล้วก็โรคไตเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอก็จะมาเล่าอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะที่คนก็สงสัยค่ะสำหรับเรื่องกรดยูริกในเลือดนะคะกรดยูริกในเลือดจะสูงนะคะก็มีอยู่3สาเหตุนะคะสาเหตุแรกก็คือจากการที่เราทานอาหารที่มีพิวรีนมากนะคะอาหารพวกนี้ก็จะอยู่ในพวกเครื่องในสัตว์นะคะเบียร์หรือว่าพวกอาหารทะเลค่ะอันที่2ก็คือเกิดจากการที่ร่างกายค่ะมีการผลิตสารตั้งต้นของยูริกในปริมาณที่สูงนะคะสุดท้ายก็คืออาจจะมีโรคบางอย่างนะคะที่ทานอาหารก็ไม่ได้เยอะค่ะร่างกายก็ผลิตยูริกไม่ได้เยอะแต่ว่ามีขั้นตอนของการที่ขจัดกรดยูริกได้น้อยกว่าปกติค่ะก็จะทำให้กรดยูริกในเลือดเกินได้นะคะทีนี้เราก็ต้องมารู้นะคะว่าถ้าเกิดมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงๆค่ะจะมีผลอย่างไรต่อร่างกายของเราบ้างนะคะอย่างแรกก็คือคนไข้ไม่มีอาการนะคะอันนี้ก็จะรู้จากการที่คนไข้ไปเช็คร่างกายค่ะแล้วก็ไปตรวจระดับกรดยูริกในเลือดนะคะแล้วก็เจอว่าระดับกรดยูริกในเลือดสูงค่ะทุกอย่างคนไข้สบายดีนะคะไม่มีปวดข้อไม่มีโรคเกาต์นะคะแล้วก็ค่าการทำงานของไตก็อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะกลุ่มที่2ก็คือคนไข้อาจจะเป็นเกาต์ค่ะสำหรับคนไข้ที่มีกรดยูริกอยู่ในเลือดในปริมาณที่สูงนะคะยิ่งถ้าเกิดสูงแล้วก็เป็นเวลานานค่ะตัวกรดยูริกนั่นเองอาจจะไปเกาะตามข้อต่างๆแล้วก็ทำให้ข้ออักเสบเราก็จะเรียกว่าโรคเกาต์นะคะโดยโรคเกาต์ค่ะที่เรารู้จักกันนะคะอาจจะมีหลายระยะนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดมีกรดยูริกสูงก่อนโดยที่คนไข้ไม่ได้เป็นอะไรอันนี้คืออันที่1นะคะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดกระตุ้นแล้วก็มีการอักเสบค่ะก็อาจจะเรียกว่าเกากำเริบนะคะหลังจากนั้นถ้าเกิดรักษาเกากำเริบเสร็จแล้วค่ะก็จะอยู่ในช่วงสงบของเกาต์ก็คนไข้ก็จะไม่มีอาการปวดใดๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดโรคสงบนะคะแล้วก็ยังมีสาเหตุมีปัจจัยของการที่อาจจะเสี่ยงกับการเป็นเกาต์กระตุ้นให้เกาต์กำเริบบ่อยๆเป็นเกาต์แล้วก็หายเป็นเกาต์แล้วก็หายอย่างนี้สลับกันไปมานะคะสุดท้ายค่ะคนไข้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่หมอก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนเกาต์เรื้อรังนะคะเป็นแล้วเป็นอีกแล้วก็อาจจะมีการตรวจร่างกายพบโทไฟล์ของเกาต์ก็คือจะเป็นก้อนแข็งๆนะคะอยู่บริเวณอาจจะอยู่หลังมือหลังเท้าอยู่ที่ข้อศอกหรือว่าอยู่ที่ตาตุ่มเป็นต้นนะคะรวมทั้งอาจจะมีการทำลายของข้อต่างๆที่ตัวเกาต์กำเริบขึ้นมานะคะอันนี้ก็อาจจะรู้ได้ตั้งแต่ไปเอ็กซเรย์เจอนะคะมีการทำลายของข้อที่เป็นเกาต์บ่อยๆค่ะกลุ่มที่3ก็คือกรดยูริกค่ะมามีผลกับไตโดยกรณีที่กรดยูริกจะมามีผลกับไตค่ะเกิดได้ทั้งหมด3กรณีนะคะกรณีแรกก็คือกรดยูริกทำให้เกิดไตเฉียบพลันค่ะในกรณีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการที่คนไข้มีการสร้างกรดยูริกในปริมาณมหาศาลหมอก็ยกตัวอย่างเช่นคนไข้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะคนไข้กลุ่มนี้ค่ะจะมีจำนวนของเม็ดเลือดขาวค่ะเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์เม็ดเลือดขาวอันนี้ค่ะมีการย่อยสลายไปนะคะก็จะเกิดสารตั้งต้นที่อยู่ในตัวเม็ดเลือดขาวค่ะผลิตออกมาปริมาณมหาศาลก็จะได้ตัวกรดยูริกที่เยอะมากๆนะคะตัวกรดยูริกนี้เองจะไปอุดท่อไตนะคะทำให้เกิดไตเฉียบพลันค่ะในกรณีนี้ค่ะคุณหมอก็จะมีการป้องกันแล้วก็มีการรักษาซึ่งโดยส่วนใหญ่คนไข้ก็จะได้รับการรักษาที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะกลุ่มที่2อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่นะคะก็คือในกลุ่มที่คนไข้ค่ะตรวจผลเลือดแล้วเจอว่ามีระดับกรดยูริกในเลือดสูงนะคะร่วมกับคนไข้เป็นไตเรื้อรังค่ะการที่คนไข้ค่ะเป็นไตเรื้อรังจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นไตเรื้อรังจากการเป็นเบาหวานการเป็นความดันค่ะพอค่าการทำงานของไตเสื่อมจนถึงระดับหนึ่งนะคะจะทำให้กรดยูริกที่สร้างในปริมาณที่ปกติแต่ไตไม่สามารถจะขจัดออกได้ก็ทำให้มีระดับกรดยูริกที่เกินปกตินะคะโดยคนไข้ในกลุ่มนี้นะคะที่มีระดับกรดยูริกสูงร่วมกับคนไข้เป็นไตเรื้อรังค่ะ
กลุ่มนี้คนไข้มักจะเจอกับโรคร่วมอื่นๆด้วยนะคะเช่นเจอร่วมกับเป็นเบาหวานเป็นความดันหรือว่าเป็นโรคอ้วนอย่างนี้เป็นต้นนะคะกลุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับกรดยูริกที่มาเกิดผลกับไตก็คืออาจจะทำให้เกิดนิ่วในไตได้ค่ะโดยถ้าเกิดว่ามีการขับกรดยูริกในปัสสาวะในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการที่เป็นนิ่วไตนั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ